อย่างนี้น่าเบื่ออย่างเลยเว้ยมีแต่ข่าวการเมืองเฮ้ยเขาแอบหาคู่ดีว่ะแต่ละคนหื่นขึ้นตาเลยมึงอย่าต้องทักซะแล้วใครบ้านด้วยเสร็จกูหรอว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ว่างเปล่ากินเหล้ากันกูไม่ว่างแล้วเว้ยพอดีว่าพรุ่งนี้กูมีนัดกับสาวอ่ะน้องโอ๋สาวขาวจั๊วเฮ้ยจริงดิวะจริงดิหลอกไหมวะเออยังไงบอกด้วยนะเว้ยโอเคแค่นั้นแหละโอเคคุยน้องโอต่อก่อนอยู่ไหนวะทำไมยังไม่มาเนี่ยไม่เป็นไรเจอก่อนรอไหมเนี่ย แผ่นดินไหววะผมไม่ใช่มั้งสวัสดีค่ะคุณฟิวใช่คุณฟิวไหมเอ่ยน้องโอเสียงหวานซะด้วยวะฮัลโหลเฮ้ยเป็นไงวะนัดสาวในแอปหาคู่อ่ะถูกใจเลยอ่ะดิถูกใจกับผีอะไรแล้วมึงหยุดพูดเลยนะโหคนอะไรอ้วนอ้วนดำก็ดำโหเดินมานี่พื้นสะเทือนแบบโลกสั่นเลยมึงเฮ้ยเอาจริงดิเออดิโหมึงอย่าเพิ่งพูดเลยนะแม่งอยู่ไปก็เป็นมลภาวะของโลกมลพิษแค่นี้นะกูจะอ้วกแค่นี้โหโอ้เสียเวลาว่ะตรงปกก็ไม่ลงปกคนอะไรขาหนีบไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ยอ้วนดำก็ดำหีช้างน้ำหาใหม่ดีกว่าน้องลูกไม้ตรงปกปะวะคงไม่อ้วนหรอกมั้งโหใช่ด้วยได้อีกแล้วโอ้ยส่งเบอร์มาจริงด้วยอ่ะ
ัลโหลครับสวัสดีค่ะลูกไม้ใช่ไหมพรุ่งนี้ว่างไหมครับเราอยากเจอจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ได้นะคะได้ครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับแค่นี้นะเราคู่กันมาแต่ชั้นไหนลูกไม้ใช่ไหมครับฟิวนะครับสวัสดีครับขอโทษค่ะฉันไม่ใช่ลูกไม้ค่ะเดี๋ยวคุณน่ะลูกไม้ผมจำได้คุณน่ะตรงปกไปเลยคุณฟังฉันนะคะดูสารรูปตัวคุณนะคะยังจะกล้ามานัดฉันอีกอ้วนก็อ้วนหนวดก็เฟิร์มตรงปกก็ไม่ตรงปกอยากจะอ้วกน้ำดิตาไหลออกน้องโอรับได้ดีครับคุณผู้หญิงลาเต้ร้อนแก้วนึงค่ะอ๋อสักครู่นะครับเสียงหวานๆแบบนี้น้องโอคุณฟิวนี่เองผมอยากเจอน้องโออยู่พอดีเลยครับเจออย่างไม่ทราบค่ะคือผมอยากจะขอโทษน้องโอครับเรื่องวันนั้นที่ผมเดินหนีออกมาและอีกอย่างก็อยากจะขอโทษด้วยที่มองน้องโอแค่ภายนอกถึงตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะครับว่ารักแท้มันต้องมองจากที่ภายในตอนนี้ผมอยากจะมีรักแท้ดีๆสักครั้งหนึ่งให้โอกาสผมสักครั้งนะครับน้องโอลองคบกันดูนะโอเคแล้วครับไปคุณฟิวมันสายไปแล้วล่ะค่ะอีกอย่างนะฉันก็รู้ท่าแท้ของคุณแล้วว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงและที่สำคัญตอนนี้ฉันมีแฟนใหม่แล้วค่ะไปค่ะที่รักคุณกาแฟได้แล้วครับไม่จะเอาแล้วเขางั้นผมกินเอง